มีลักษณะเป็นทรงกลมแป้นโดยรัศมีจากจุดศูนย์กลางของโลกถึงบริเวณเส้นศูนย์สูตรมีค่ามากกว่าจากจุดศูนย์กลางของโลกถึงขั้วโลกค่าแรงโน้มถ่วงของโลกแต่ละบริเวณของโลกจึงมีค่าแตกต่างกันโดยค่าแรงโน้มถ่วงของโลกบริเวณเส้นศูนย์สูตรจะมีค่าน้อยกว่าบริเวณขั้วโลกเพราะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากกว่าเมื่อนำมวล1 กิโลกรัมเท่ากันมาชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งสปริงอันเดียวกันที่บริเวณเส้นศูนย์สูตรจะอ่านค่าน้ำหนักได้น้อยกว่าที่บริเวณขั้วโลก